สวัสดีครับพี่ชาแนลครับวันนี้ผมอยู่กับเมาส์จากไคโซนาครับไคโซนา Mercury Ultra Max นะครับจริงๆไคโซนา Mercuryผมเคยรีวิวเวอร์ชัน Ultra ไปแล้วนะครับเพื่อนๆไปย้อนดูได้แต่ตอนนี้ครับเขาเพิ่งออกเวอร์ชัน Ultra Max มาเพิ่มคำว่า Max มานะครับแล้วก็ผมขอบอกตอนนี้เลยครับมันเปลี่ยนแปลงแค่ชิปเซตการประมวลผลข้างในครับซึ่งเพื่อนๆสามารถปิดคลิปนี้ได้เลยครับมันเปลี่ยนแค่นี้จริงๆครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เมาส์ตัวนี้มาก่อนยังไม่เคยเห็นรีวิวครับมาดูคลิปนี้คลิปเดียวเลยแล้วกันผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มันมีดียังไงครับคือแบรนด์ไคโซนาครับเขาก็เป็นเมาส์จากจีนนะครับแล้วก็เจ้า Mercury ตัวเนี้ยมันจะเป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำไทโด่งจะมีความคล้ายๆกับพวก Endgame Gear XM2 นะครับที่เป็นทรงหน้าต่ำไทโด่งในตำนานเลยนะครับแล้วก็เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือไคโซนา Jupiter ตัวนั้นก็จะเป็นเมาส์โคลน Razer Viper นะครับคือส่วนใหญ่เขาจะเป็นเมาส์โคลนนะตัวนี้ครับ Mercury นะครับเป็นทรงหน้าต่ำไทโด่งนะครับแล้วก็มีจุดเด่นคือตรงกลางจะมีความเว้านิดๆแต่จะไม่เว้ามากเท่า XM นะครับเดี๋ยวผมค่อยคุยเรื่องรูปทรงแล้วกันนะครับตัวนี้ครับเวอร์ชัน Ultra Max นะครับเพิ่งออกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Ultra ธรรมดานะครับคือผมพูดสั้นๆแล้วกันมันเหมือนทุกอย่างเลยเหมือนทุกอย่างเป๊ะๆเลยเซนเซอร์ตัวเดียวกันนะครับสวิตช์ตัวเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆยกเว้นชิปเซตประมวลผลข้างในที่เขามีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเวอร์ชันที่แรงขึ้นมากกว่านะครับด้านบนเหมือนกันเดะเลยนะครับความแตกต่างก็คือชื่อตัวเมาส์เนี่ยแหละครับเพื่อนๆเห็นคำว่า Ultra กับ Ultra Max ไหมเนี่ยมันต่างกันแค่นี้เองนะครับนอกนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดน้ำหนักก็เท่ากันนะครับซึ่งช่างจริงๆได้ประมาณ46กรัมครับถือว่าเบานะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับความใหญ่รูปทรงของเขาครับเรื่องของรูปทรงครับเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับผมขอเปรียบเทียบกับหน้าต่ำท้ายโด่งในตำนานอย่าง Endgame Gear XM2 นะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดภาพจากโรเชฟครับตามนี้เลยนะครับเจ้า Mercury Ultra Max เนี่ยจะมีความเล็กกว่านิดนึงแต่เป็นความเล็กที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากนักแต่สิ่งที่ต่างคือเรื่องของตรงกลางครับคือ Mercury เนี่ยมันจะมีความกว้างกว่าส่วนตรงกลางเนี่ยบริเวณที่เราคีบตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีความกว้างกว่านะครับส่วน XM2 จะมีความแคบกว่านะครับรู้สึกว่าถ้าเกิดจับแบบคอกริปจ๋าๆเนี่ยพวก aggressive core relax core ผมรู้สึกว่า XM ทำได้ดีกว่าเพราะว่านิ้วของเรามันจะจิบได้ดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงนี้มันจะซัพพอร์ตล่องนิ้วของเราได้ดีกว่ารู้สึกอย่างนั้นนะครับคือ Mercury ก็มีความแคบแหละเพียงแต่ว่า XM2 มันแคบกว่าแค่นั้นแหละแต่โดยรวมผมรู้สึกว่า2ตัวนี้จับแบบ core grip ได้ทั้งคู่นะครับทุกรูปแบบเลย aggressive relax จับได้หมดนะครับส่วนการจับแบบปั๊มกริปผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ตัวเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่มีความกว้างนะแต่สั้นมีความกว้างแต่สั้นเพราะฉะนั้นคนจับแบบปั๊มกริปมืออาจจะล้นหน่อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่46กรัมรู้สึกว่าเป็นน้ำหนักที่เบาพอสมควรเบากว่า XM แบบเห็นได้ชัดเหมือนกันเรื่องของเซนเซอร์ครับก็ใช้เป็น3950เหมือนกับรุ่นก่อนแหละส่วนสิ่งที่แตกต่างกันคือตามนี้เลยอันนี้เป็นข้อมูลจากไฮโซนานะครับสิ่งที่แตกต่างกันคือ MCU ครับซึ่งเวอร์ชัน Ultra Max เนี่ยจะใช้เป็น 54L15 นะครับตัวก่อนใช้เป็น 52.840 ซึ่งสิ่งนี้นะครับชิปเซตแตกต่างกันมันส่งผลในเรื่องของการประมวลผลนะครับค่า Key Latency เนี่ยเวอร์ชัน Ultra Max จะมีความต่ำกว่าพูดง่ายๆคือคลิกแล้วจะส่งสัญญาณได้ไวกว่านะครับแต่มันเป็นความไวเพียงเสี้ยววินะครับเราอาจจะไม่ได้รู้สึกได้ขนาดนั้นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือเรื่องของการกินพลังงานครับซึ่งชิปเซตตัวใหม่ก็จะกินไฟน้อยกว่านะครับการใช้Polling Rateที่ 8,000 เนี่ยตัวใหม่เนี่ยจะใช้ได้30ชั่วโมงครับส่วนรุ่นก่อนจะใช้ได้23ชั่วโมงครับอันนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างเรื่องของความเร็วการประมวลผลแล้วก็การกินพลังงานประมาณนี้ส่วนนอกนั้นไม่ต่างอะไรเลยนะครับเรื่องของสวิตช์คลิกก็ใช้เป็น Umbral Optical เหมือนกันนะครับแล้วก็ Umbral ตัวนี้รองรับการคลิกประมาณ70ล้านครั้งเป็นสวิตช์ที่ผมรู้สึกว่าใช้แรงน้อยมากๆเลยคือแบบสะกิดเบาๆก็ไปแล้วนะครับแล้วก็เสียงจะมีความแหลมๆใช้แรงน้อยนะครับดิดเด้งดีนะครับแล้วก็สแปมได้รัวมากๆเพราะว่าด้วยความที่ใช้แรงน้อยแหละเราสามารถลงนิ้วแล้วแบบกดรัวๆได้เลยเนี่ยเสียงจะมีความแหลมๆหน่อยจะไม่ทุ้มนะครับแล้วก็เด้งได้ดีมากสแปมได้รัวมากใช้แรงน้อยมากนะครับเป็นออมรอนที่ผมรู้สึกว่ากดได้สนุกอะความรู้สึกในการใช้งานครับเจ้าไคโซนา Mercury ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์หน้าต่ำไทโด่งที่ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ Endgame Gear XM2 ในตำนานได้เลยนะครับตัวนี้เบากว่าด้วยแล้วก็ตัวนี้มันขึ้นชื่อเรื่องของการคลิกไวก็จริงนะครับแต่ performance ตัวนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้คลิกช้าขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ความแตกต่างเพียงเสี้ยววิเราอาจจะแยกไม่ออกแล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้มันอัปเกรดเรื่องของ MCU ด้วยเพราะฉะนั้นการส่งข้อมูลในการคลิกมันไม่แพ้ XM2 แน่นอนซึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบเมาส์หน้าต่ำไทโด่งทั้งหมดที่ผมเคยใช้มานะเจ้า Mercury ตัวนี้อยู่ในอันดับต้นๆแน่นอนนะครับด้วยความเบาด้วยราคาด้วยสเปคที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครครับผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าใช้เหมือนกันสำหรับคนที่ตามหาเมาส์หน้าต่ำไทโด่งส่วนการเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าครับถ้าเกิดใครมี Mercury Ultra รุ่นเก่านะครับผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนค
คือมันเปลี่ยนเรื่องของชิปเซ็ตก็จริงนะครับแต่มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แตกต่างขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว้าวขนาดนั้นคือมันทำงานไวมันประหยัดพลังงานจริงแต่มันเป็นความรู้สึกที่เราสัมผัสไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครมีรุ่นอัลตร้าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้เจ้า Mercury Ultra ผมแนะนำนะครับซื้อติดบ้านไว้นะครับสำหรับคนที่ตามหาเมาส์ที่ไม่เล็กนักนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแล้วก็เป็นทรงที่เซฟอะใครยังไม่เคยจับหน้าต่ำท้ายโด่งอยากให้เริ่มจากตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ราคามันแพงกว่ารุ่นเก่าก็จริงนะครับแพงกว่าประมาณ600-700นะครับผมลืมให้ดูตัวกล่องว่ะนี่ครับอันนี้ตัวกล่องเวอร์ชันเก่าอันนี้ตัวกล่องเวอร์ชันใหม่นะครับสังเกตว่าเวอร์ชันเก่ากล่องสวยกว่าอีกกล่องทำได้ดีกว่าอีกเนี่ยครับมันเป็นความแตกต่างเล็กๆที่เขาอาจจะประหยัดงบไปแหละแล้วก็เร็วๆนี้ผมคิดว่าไคโซน่าน่าจะอัปเกรดเรื่องของเซนเซอร์ให้ใกล้เคียงกับเมาส์จีนแบรนด์อื่นๆแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็น3955แล้วก็เนี่ยครับไคโซน่าก็เป็นแบรนด์จีนแบรนด์หนึ่งที่มีการอัปเกรดตัวเองเรื่อยๆนะครับยังไงรอดูแล้วกันว่าเขาจะเริ่มใช้พวกเซนเซอร์ตัวใหม่เมื่อไหร่นะครับแต่ผมคิดว่ามาแน่นอนครับ